หนังสือเสียงเรื่องหลักในการสื่อภาษากับนักเรียนหลังจากที่ทราบพัฒนาการด้านภาษาของนักเรียนแล้วในขณะที่สื่อสารกับนักเรียนครูควรจะคำนึงถึงพัฒนาการด้านภาษาดังกล่าวให้มากแต่อย่างไรก็ตามครูจะต้องคำนึงด้วยว่าจะสื่อสารให้เกิดประสิทธิภาพได้อย่างไรไม่ใช่คำนึงแต่พัฒนาการด้านภาษาของนักเรียนแต่เพียงอย่างเดียวโดยละเลยหลักการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพซึ่งในเรื่องนี้วิรัต รพิตรรัตนกูลได้ให้หลักการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพไว้ว่าต้องคำนึงถึง7ประการคือความน่าเชื่อถือความเหมาะสมกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมเนื้อหาสาระความชัดเจนความต่อเนื่องสม่ำเสมอช่องทางในการสื่อสารและขีดความสามารถของผู้รับโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ความน่าเชื่อถือการสื่อภาษาต้องเริ่มด้วยบรรยากาศแห่งความน่าเชื่อถือและสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างจริงจังของครูที่มีต่อนักเรียนเมื่อเป็นเช่นนี้นักเรียนก็ย่อมจะมีความเชื่อมั่นในตัวครูซึ่งผลแห่งความเชื่อถือนี้ย่อมจะส่งผลไปถึงเนื้อหาสาระเรื่องราวข่าวสารด้วยและบรรยากาศในการน่าเชื่อถือไว้วางใจย่อมเอื้ออำนวยต่อระบบการติดต่อสื่อสารสองทางให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ความเหมาะสมกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมการสื่อภาษานั้นจะต้องเหมาะสมกลมกลืนกับความเป็นจริงแห่งสภาพแวดล้อมเครื่องมือสื่อภาษาต่างๆอาจเป็นเครื่องมือช่วยสนับสนุนหรือเสริมคำพูดและการกระทำที่เกิดขึ้นเท่านั้นนอกจากนี้การสื่อภาษายังควรต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมและซักถามได้ด้วยเพื่อความเข้าใจดียิ่งขึ้นในสารนั้นๆ 3. เนื้อหาสาระในการสื่อภาษานั้นเนื้อหาสาระของสารจะต้องมีความหมายต่อนักเรียนเสมอและจะต้องสอดคล้องไม่ขัดแย้งต่อระบบค่านิยมเพราะโดยทั่วไปหากข่าวสารใดขัดแย้งต่อระบบค่านิยมความเชื่อถือหรือบรรทัดฐานของกลุ่มนักเรียนอาจไม่ปฏิบัติตามได้เพราะถ้าขัดขืนปฏิบัติอาจถูกปฏิเสธหรือไม่ได้รับการยอมรับจากสมาชิกอื่นๆในกลุ่มหรือถูกขับไล่ออกจากกลุ่มครูจะต้องตระหนักว่ามนุษย์จะเลือกรับข่าวสารที่คาดว่าน่าจะมีประโยชน์แก่ตนเองเสมอ 4. ความชัดเจนในการสื่อภาษานั้นข่าวสารจะต้องมีความชัดเจนโดยใช้ภาษาหรือถ้อยคำที่ง่ายๆเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนตรงกันทั้งครูและนักเรียนความชัดเจนของข่าวสารจึงเป็นเรื่องสำคัญข่าวสารที่มีความซับซ้อนเข้าใจยากอาจจะนำมาทำเป็นหัวข้อคำขวัญที่สั้นๆง่ายๆเพื่อให้เข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นถ้าข่าวสารจะต้องถูกส่งผ่านไปไกลๆหลายๆทอดก็ยิ่งต้องระมัดระวังควรให้สั้นง่ายกระทัดรัดยิ่งขึ้น 5. ความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอการสื่อภาษาเป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุดฉะนั้นการสื่อภาษาที่มีประสิทธิภาพจะต้องมีการย้ำเตือนเพื่อให้ซึมซับในจิตใจของนักเรียนเสมอข่าวสารที่สื่อออกไปจะต้องให้ทั้งข้อเท็จจริงและทัศนะความคิดเห็นรวมทั้งจะต้องใช้ข่าวสารอย่างมั่นคงแน่นอนสม่ำเสมอด้วย 6. ช่องทางในการสื่อสารช่องทางในการสื่อภาษาคือตัวเชื่อมประสานระหว่างครูกับนักเรียนทำให้ครูกับนักเรียนสามารถติดต่อสื่อสารกันได้การสื่อภาษาจึงต้องเลือกใช้ช่องทางในการสื่อภาษาอีกในหนึ่งก็คือเลือกช่องทางการรับส่งข่าวสารที่นักเรียนมีใช้อยู่หรือสามารถจะรับได้และมีความน่าเชื่อถือในช่องทางสื่อภาษานั้น 7. ขีดความสามารถของนักเรียนในการสื่อภาษานั้นครูจะต้องคำนึงถึงความสามารถของนักเรียนด้วยอันหมายรวมถึงทักษะในการสื่อสารฉะนั้นความคิดความสามารถในการใช้ภาษาอย่างมีทักษะจึงเป็นสิ่งสำคัญการสื่อภาษาจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดถ้าหากทำให้ข่าวสารนั้นง่ายและสะดวกแก่การรับแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถด้านต่างๆของนักเรียนด้วยเช่นความสามารถในการอ่
อ่าน อุปนิสัยใจคอ และพื้นฐานความรู้ หรือระดับการศึกษาของนักเรียน